สวัสดีครับมาถึง EP ที่ 91 นี้แล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 91 นี้เราจะมาสร้างลูกเล่นตัวหนังสือโดยการให้เดินตามเส้นผ่าอย่างนี้นะครับผมแต่ไม่ใช่แค่เดินตามเส้นผ่าธรรมดาจะทำให้รู้สึกว่าเหมือนเขากำลังยืนอยู่ด้วยนะครับผมว่าแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับเราก็สร้างวาดเส้นผ่าขึ้นมาก่อนนะครับผมสำหรับเส้นผ่านี้เราอาจจะใช้ปากกาวาดหรือว่าใช้ดินสอวาดก็ได้นะครับให้เป็นตามเส้นที่เราพอใจเลยก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็สำหรับเส้นที่แบบสวยๆหน่อยก็จะเป็นเส้นโค้งรูปตัว S อย่างนี้แหละครับจากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความของเราขึ้นมานะครับซึ่งข้อความนี้เราก็พิมพ์ไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับเป็นคำว่า Life is beautiful จากนั้นก็ทำการ Copy ข้อความนี้นะครับมาเลือกที่เส้นผ่าจากนั้นไปที่เครื่องมือ Type Tool นี้นะครับเลือก Type on a Path Tool นี้นะครับแล้วก็ไปเลือกที่เส้นผ่านี้นะครับข้อความก็จะวิ่งตามไล่เส้นผ่านี้ไปนะครับผมตอนนี้ข้อความก็จะเป็นคำทั่วไปก่อนครับคำที่โปรแกรมเซตมาให้นะครับทำการกด Ctrl V เพื่อวางข้อความที่เราได้ Copy ไว้เมื่อกี้นะครับผมจะเห็นว่าข้อความเขาไม่เต็มนะครับเราอาจจะกด Ctrl V เพิ่มไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ข้อความเต็มนะครับตอนนี้ข้อความเราก็จะเต็มไปแล้วนะครับตามเส้นผ่านนี้ทำการขยายเพิ่มขนาดก็ได้ครับแล้วแต่เราชอบนะครับลบในส่วนที่ไม่จำเป็นออกหน่อยแล้วกันนะครับเราจะเอาเฉพาะคำว่า Life is beautiful นี้2 ครั้งแล้วขยายเขาไปให้ใหญ่จากนั้นเราก็จะมาที่แถบเมนูไทป์นะครับผมเลือก Type on Path นะครับเลือก Type on a Path Option นี้นะครับตอนนี้เป็น Rainbow อยู่นะครับผมเราเปลี่ยนมาเป็น Scroll นี่ครับพอเปลี่ยน Scroll นี้ปุ๊บตัวหนังสือก็จะบิดเอียงไปนะครับทำให้ดูรู้สึกว่าเหมือนกำลังยืนอยู่เลยครับผมตรงนี้เลือกเป็น Baseline นะครับหรือว่าถ้าเกิดจะให้เขาเข้ากลางตัวเส้นผ่าก็อาจจะเลือกเซนเตอร์นี้ก็ได้ครับผมนี่ก็เป็น Baseline ครับเมื่อได้แบบที่เราต้องการแล้วก็กดปุ่มโอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการเราจะสร้างลูกเล่นให้ตัวหนังสือไล่เส้นเดินตามเส้นผ่าแล้วดูเหมือนยืนอยู่อย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดชอบหรือว่าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ